มือใหม่ทำเพลงสตรีมเกมไลฟ์สด2ใบเทาเอาไปเลยเสียงคมกริบแก้ปัญหากวนใจอัดยังไงก็เสียงไม่ชัดเสียงจากมือถือเป็นแบบนี้เสียงจากไอคอนเป็นแบบนี้ชัดไหมล่ะต่อได้ทุกเครื่อง MacBook PC สมาร์ทโฟน Apple Android ต่อได้หมดอ่ะอยากได้ยินเสียงตัวเองชัดๆกดเลยครับ Direct Monitor แถมโปรแกรมเอาไว้หัดทำเพลงเริ่มต้นไม่ต้องซื้อโปรแกรมเลยครับมากัน2รุ่นเล็กร้องเพลงพอดแคสต์แต่ถ้าเพิ่มงบอีกหน่อยสอยรุ่นใหญ่ไปเลยครับไลฟ์สดผ่านมือถือได้สบายมากไม่เกิน2ใบเท้านะเพื่อนๆอยากเป็นไอดอลลองเริ่มจากไอคอนนะครับ